มันเหมือนแบบแฮร์รี่พอตเตอร์เหมือนจริงทุกอย่างเราจะไปดัดแปลงอะไรไม่ได้หวานด้วยรวมถึงระยะห่างของดวงดาว เพราะที่เป็นสัดส่วนเห็นไหม120ก็คือ 1.2 เท่าถูกไหมแล้วก็มาวัดตรงนี้6 ครึ่งมันเท่าไหร่ล่ะแล้วเอาตรงนี้ไปลงในกระดาษครั้งนี้มันเป็นการวาดเพื่อสื่อความหมายของไม้วงกระดังงานนี่เป็นไม้ต้นเขาออกดอกจะมีพอดีมาช้าไป1 อาทิตย์เพราะว่าอาทิตย์ที่แล้วเขาจะเหลือเอาเลยทีนี้มีดอกเหลือประมาณไม่ทานดอกเลยแต่ต้นนี้เป็นเล็กคู่ครับเพราะฉะนั้นเขาจะชื่อว่ากาลเกตลากสวยนะครั้งที่แล้วใครที่มาแล้วเห็นแค่ต้นไม่เห็นผลนะครับวันนี้มีผลให้ดูประมาณ3 ผลได้อันนี้คือผลของเตยทะเลแอนนานัสถ้าแก่แล้วเขาจะเป็นสีส้มๆครับแต่อันนี้เป็นใบลายก็ชนิดเดียวกับเตยที่อยู่ข้างๆริมทะเลใช่ครับเขาจะเรียกว่าอาดามก็ใช่ครับอันนี้โปรงเม็กซิกันครับอาจจะดูว่าไม่มีความอดน้ำแต่เขามีความทนแรงก็เพราะว่าเขาจะทิ้งใบต่อเมื่อเขาไม่มีน้ำที่จะใช้ครับซึ่งโปรงเม็กซิกันทั่วไปเราจะพบแค่โปรงเม็กซิกันเพศผู้ก็คือจะมีโคนที่เป็นเนวโคนอย่างเพศผู้หมดแล้วตอนนี้เหลือแต่เพศเมียนะครับประเทศไทยเรายังไม่ค่อยมีปรงรอเรือนะปรงรอลิงตัวนี้ไม่ใช่ปรงนะครับเป็นอากาเว่ซึ่งในประเทศไทยเราจะเรียกว่าป่านสอนนารายณ์ซึ่งเอาไปทำเชือกป่านนะครับวิธีการก็คือเราจะตัดใบเขาแล้วก็ขูดเนื้อใบออกให้หมดนะครับเนื้อใบที่มีความอวบน้ำและก็เส้นใยของเขาครับไปถักเป็นเชือกป่านซึ่งที่มาของเชือกป่านก็คือป่านสอนนารายณ์เนี่ยแหละครับแล้วก็ข้างหลังจะเป็นอากาเว่เตกิล่าซึ่งเป็นอากาเว่ที่ทางอเมริกาเขานำไปหมักเป็นเหล้าเตกิล่าครับสีฟ้าครับข้างหลังก็จะใช้เตกิล่า Maybe the cut one you make the tequila by yourself บางทีอาจจะตัดไปทำเตกิล่ากินแล้วเนี่ยตัดไปเนี่ยชีวิตจริงเตกิล่าทุกวันทำมาจากเราเองใช้กระบวนการเอง So you will see เมื่อเขาโตเต็มที่ออกดอกติดผลแล้วผลเขาจะงอกเป็นต้นอ่อนเหล่านี้ซึ่งเราไปปลูกได้และต้นแม่เขาก็จะตายก็คืออากาเว่ต้นหนึ่งเนี่ยครับเขามีพลังชีวิตอยู่ระดับหนึ่งแล้วสิ่งที่เขาเลือกก็คือเขาจะใช้พลังชีวิตทั้งหมดนะครับเพื่อออกดอกออกลูกติดผลแล้วก็กระจายเมล็ดพันธุ์แค่นี้ครับเพราะฉะนั้นอากาเว่จะออกดอกและตายแล้วก็เป็นเมล็ดที่งอกคาต้นครับก็คือหน่ออันนี้เราจะเรียกว่าหน่อได้ไหมก็ได้หรือว่าเราจะเรียกว่าเป็นเมล็ดที่งอกก็ได้เช่นเดียวกันครับต้นนี้ก็คือเตรียมจะตายแล้วใช่ครับก็คือสามารถเอาไปปลูกได้ใช่ครับถ้าได้ธรรมชาติคือเขาก็จะหลุดออกมาแล้วใช่ครับเขาจะร่วงครับเพราะฉะนั้นถ้าเราเห็นป่าอากาเว่ตามธรรมชาตินะครับมันจะไม่ใช่ป่าที่ว่าจะกระจายไปทั่วแต่ว่าเขาจะอยู่เป็นกลุ่มเป็นก้อนใหญ่ๆของเขาครับยูโฟเบียก็พวกวงเปล้าวงโปยเซียนก็คือลักษณะเด่นของเขาก็คือเขาจะมีน้ำยางสีขาวซึ่งหลายๆคนก็จะแพ้น้ำยางเขานี่จะเป็นอะโลมาลอตที่ไอเป็นอะโลที่มีความทนแรงมากกว่าอะโลเวล่าเพราะว่าเขาจะมีหนามแล้วก็การใช้ประโยชน์ยังไม่พบการใช้ประโยชน์มากเท่าไหร่มาจากแอฟริกาครับตัวเนื้อวุ้นเขาไม่ได้มากเท่ากับตัวอะโลเวล่าครับเป็นหนึ่งในพันไม้สกุลจันผาอาเซนาอยู่ในวงหน่อไม้ฝรั่งแอสพาราเกซีนะครับก็คือเขาจะใช้ตัวน้ำชันของเขาที่เป็นสีแดงๆครับมาใช้สกัดเป็นพืชสมุนไพรต่างๆครับแล้วก็เบาบับหรือเบาบับที่เรารู้จักกันเนี่ยครับแต่ต้นนี้ไม่ค่อยโตเท่าไหร่เจอนกด้วยเจอนก
น้องว่าเห็นน้องว่าน่ารักมากเลย ตัวนี้เป็นสบู่ดำนะครับ สบู่ดำที่เมื่อประมาณ15 หรือ 20 ปีก่อน หรืออาจจะนานกว่านั้นนะครับ ประเทศไทยนำเข้ามาปลูกเพื่อที่จะใช้น้ำมันเขาในการสกัดน้ำมัน แต่พอดีว่าผลลัพธ์ไม่ได้เป็นตามที่ต้องการขนาดนั้นเขาก็เลยไม่ได้ใช้แล้วคล้ายกับแคคตัสหรือที่เราเรียกว่าสลัดใดป่าที่เป็นพืชที่มีพิษ แต่ว่าหลายๆคนก็ใช้ยางเขาในการรักษาแผลบ้างก็มีเหมือนกันครับ ต้นขวดแล้วมันเหมือนขวดจริงนะดูดิทรงมันเป็นแบบบอทเทิลน่ารักอังคารพันไม้ทะเลทราย จริงแล้วเราสามารถดูได้ว่าแคคตัสกับยูโฟเบียแตกต่างกันอย่างไรนะครับ อย่างอันเนี้ยคือแคคตัสโฟโดแคคตัสหนามเดี่ยว ส่วนอันนี้เป็นยูโฟเบียนะครับวิธีการดูก็คือว่าถ้าเป็นแคคตัสหรือในพืชในวงของแคคเตซี่ครับเราจะเห็นว่าเขาจะมีขุมหนามสีขาวๆที่เราเห็นนะครับ มันจะมีขุมหนามแล้วก็จะมีขนถึงจะมีหนามออกมาแล้วหนามเขาจะออกมาหนามเดี่ยว แล้วก็ออกไปเขาจะไม่มีหนามที่แตกแขนงแบบว่าออกมา1แล้วแตกเป็น2อย่างนี้ไม่ใช่ครับ แต่ว่าถ้าเป็นยูโฟเบียครับเราจะไม่เห็นโครงสร้างที่เรียกว่าขุมหนามเลย แล้วก็หนามเขาจะออกมาเป็น2ออกมาทีละ2เนี่ยครับใช่ หนึ่งรูออกมา2 หนาม ถัดมาเป็นไอโดนนะครับโยเดติโดนไอโดนนะครับเราก็จะอยู่เป็นไม้ที่เป็นไม้ที่นอกจากจะทนแรงแล้วเขายังไม่ชอบฝนเพราะว่าข้างนอกคือสามารถทนฝนได้แต่ข้างในนี่เมื่อไหร่ที่โดนฝนว่ามีน้ำหรือความชื้นสัมผัสปริมาณมากครับเขาจะเน่าเพราะโดยปกติแล้วเขาจะได้น้ำแค่ในธรรมชาติได้น้ำแค่ในฤดูเดียวหรือไม่ถึง100 มิลลิลิตรต่อไอคอนิกหนึ่งที่เราจะมาดูส่วนหลวงแล้วก็จะมาดูคือปีศาจทะเลทรายนะครับก็คือมีไม่ถึงซึ่งวันนี้ก็โคนเพศผู้คือโคนเล็กๆตรงนี้นะครับแล้วก็โคนเพศเมียที่อยู่เขาจะเป็นพืชชนิดเชื้อที่แยกที่ต่างต้นอย่างชัดเจนครับตอนนี้ก็เพศเมียครับอันนี้เพศเมียคู่จะอยู่แค่ตรงนั้นเดียวครับอันนี้เพศซึ่งโดยปกติแล้วการพบครั้งแรกเมื่อประมาณ300 ปีที่แล้วครับโดยนักพฤกษศาสตร์แล้วก็เป็นนักเดินทางที่เดินทางที่นามิเบียนะครับก็ปัจจุบันต้นที่ค้นพบตอนนั้นปัจจุบันยังมีชีวิตอยู่ก็คืออายุมากกว่า1,000 ปีแล้วล่ะครับเพราะว่าใบเก่าๆเขาก็จะตายใบใหม่ๆเขาจะเกิดขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆโดยไม่มีที่สิ้นสุดครับหลายๆที่เขาจะเรียกว่าเป็นฟอสซิลที่มีชีวิตก็คือปีศาจทะเลทรายนี่แหละครับสวยเลยพรมดูเสียเคลิโอเทียสวยอ่ะเหมือนที่อันชันต้นครับก็คืออันชัน อุ้ย ไม้ต้น อ๋ออ๋อมันเหมือนถั่วเลยอ่ะ นี่คือยูโฟเบียนะครับอย่างต้นใหญ่เนี่ยครับยูโฟเบียหนึ่งในยูโฟเบียเป็นกระหม่อมทะเลนะครับ รักแรกพบมีคนบอกผมว่าสีเหลืองเขาจะชอบมากกว่าสีแดง อ๋อ ไม่รู้จริงหรือเปล่าแบบผมปลูกที่บ้านสีเหลืองรักไอ้ชนโรงมาเต็มเลยแค่ซื้อมาจาก
ซื้อมาจากแม่ค้าขายต้นไม้นะเอามาวางที่บ้านนะแป๊บเดียวชนโรงไม่ไหวเต็มเลยอันนี้รักได้ครบสีแดงมันจะมีสีแดงกับสีเหลืองชนโรงมาเต็มพึ่งมาเต็มคือแรกครบใครหลายคนน่าจะรู้จักน้ำผึ้งชนโรงน้ำผึ้งชนโรงนี่จะแพงกว่าน้ำผึ้งประมาณ10 เท่า ที่เท่ากันคือปักใต้เยอะปักใต้เลี้ยงเยอะ ผมยังสั่งมาทานเลย รสชาติต่างกัน อะไรนะ รสชาติต่างกัน อันนี้จะอมเปรี้ยวแต่ผมว่าเวลากินแล้วมันอร่อยกว่า เพราะว่ามันออกเปรี้ยว ข้างล่างเนี่ยมันก็จะเล็ก ซึ่งจุดอันนั้นคือ ต้องดูภาพก่อนเขาดูภาพดูภาพแต่ละว่าแล้วก็อันนี้เรื่องลีเดนโคเวตตรงนี้ผลจะต้องอันนี้จากข้างบนอาจจะอย่างนี้ใช่ไหมตรงนี้อย่างนี้ใช่ไหมอันนี้อาจจะมีหางขนหางมีจำนวนเส้นเป็นคู่ตรงนี้ทุกตัวเหรอคะส่วนใหญ่ทุกตัวเป็นคู่หมดขนหางต้องเป็นคู่นะนี่นกอะไรก็ไม่รู้นะยังไม่บูชนิดนะก็เอาเป็นว่ามันเป็นน้องนกอย่างนี้นะจะให้ดูว่าอธิบายมีเดียนโคเวตว่าเมื่อกี้เราถามว่ามี